ค่ะพบกับมิ่งกันอีกแล้วนะคะเย้วันนี้นะคะจะมารีวิวของที่ได้มาจากเซนทรัลนะคะคือแบบตกใจมากอะคือปกติอะพ่อจะไม่ซื้อให้นะคะแล้วก็คือแบบขอจนได้มานะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดน้องพ่อก็เลยพาไปซื้อของวันเกิดน้องนะคะก็เลยได้สลามของพี่จีน่ามานะคะคือพี่เขาขายเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่อันนี้ไปซื้อในห้างก็น่าจะแพงอะนี่ซื้อมา99 บาทเห็นไหมอะมันกับหัว นี่นะคะ99 บาทเป็นจีน่านะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยาค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย ถ้าวันนี้มีความเวอร์วังอะไรสักอย่างก็ขอโทษนะคะเพราะว่าแบบขอโทษเพราะแบบว่าคือมันตื่นเต้นอะเพราะว่าพ่อซื้อให้ปกติพ่อไม่เคยซื้อให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเราจะใช้คัตเตอร์แกะนะคะคัตเตอร์เป็นสนิมมือแกะด้านหลังดีกว่าด้านหลังมีความแบบเป็นเท็กเจอร์กากเพชรสวยงามมากเห็นไหมอะโอเคนี่นะสีมันสวยนะคะตอนที่ไปเจอมันมีอยู่3 กระปุกนะคะมันจะเป็นกระปุกเล็กราคา79 บาทมีสีส้มแล้วก็สีฟ้าอ่อนอันนี้จะเป็นแบบเป็นสีคล้ายๆกาแล็กซี่นะคะน่าจะใช่ที่ดูมาแกะกันเลยตื่นเต้นอะไม่ใช่แกะแล้วกระปุกมันขาดนะเว้ยมินไม่น่าแกะเลยไม่รู้เรื่องเลยมันขาดไหมเนี่ยขอตัวไปแกะก่อนนะคะโอเคนะคะมินก็แกะได้แล้วนะเห็นไหมสีสวยมากเลยอะแท็กเจอร์นี่นะคะอันนี้จะเป็นคำเตือนล้างมือหลังเล่นสลามนะคะห้ามรับประทานนะนี่แบรนด์พี่จีน่าสวยมากเลยอะนี่จะเป็นน้ำยาค่ะไม่รู้ว่าน้ำยามันใช้อะไรไม่ได้ฟังตอนที่เขาพูดอะมัวแต่ตื่นเต้นอะงั้นเราก็เก็บไว้ก่อนนะคะมาแกะกันเลยตื่นเต้นเอายังไม่ได้แกะนี้ยังแกะไม่ได้นะขอตัวไปแกะก่อนนะเออโอเคค่ะทุกคนขำมากเลยเมื่อกี้นี้คือแบบตอนแรกพ่อเราคิดว่าให้มันแกะตรงนี้ออกนะคะแต่พอแบบบิดไปบิดมาคือแบบออกมาอย่างนี้เลยเฮ้ยน่าเล่นอะทำมันเล่นพร้อมกันเลยไหมอุ้ยดึงฟินเวอร์อะสีสวยนะคะกระปุกใหญ่มากเสียงจิ้มฟินอะฮะเดี๋ยวเอานี่คือแบบเนื้อมันดีอะ texture ดีมากเดี๋ยวเราออกมากันเลยนะคะเฮ้ยดูกากเพชรดิวันนี้ดูคลิปสลามเยอะมากเลยสงสัยก็เลยได้มาตอนแรกมันมีซูชิขายด้วยแต่ว่าแบบไม่อยากได้อะคืออยากได้สลามมากกว่าซูชิอะตอนนี้เหอะทั้งสองอย่างเลยแต่คือแบบสลามมันน่าเล่นกว่าซูชิอะสลามมันดำมันก็ยังเล่นได้นะคะแต่ถ้าแบบซูชิมันมีตำหนิแบบปล่อยไม่ได้อะไม่ได้ราคาเฮ้ยมันแบบน่าเล่นอะเท็กเจอร์ดีอะเฮ้ยน่าเล่นอะเห็นไหมอะมีถุงอะไรก็ไม่รู้นี่สีสวยอะทุกคนดูดิโอ้ยคือเนื้อดีเวอร์อะอาจจะแผ่ไม่ได้ดีนะคะแต่ก็แบบเล่นดีอยู่นิดนึงฟินนะคะนี่เลยนะคะน่าจะแผ่ได้ยากเลยนะเพราะแบบมันเป็นเนื้อแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันแผ่ได้ยากมากแผ่นิดเดียวก็ขาดแล้วตรงนี้นะคะอุ้ยใส่กิ้งเลยอ่ะดูดิหัวแท็กเจอร์ดีอ่ะ
มันใกล้กล้องเกินเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่แบบว่าอยากได้สลามมาเลยแบบดีมากเลยขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะคะกล้องสั่นขออภัยนะคะคือแบบมันก็เล่นดีอยู่คือมันใส่มากอะเห็นไหมไม่ว่ามันน่าจะแบบมีแบบเป็นกากเพชรด้วยมั้งน่าจะใช่นะคะมันมีเป็นแบบเป็นเส้นสายลุงอะเห็นไหมเส้นสายลุงอะสายลุงอะเห็นไหมแบบเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับของมินที่มินมีมันแต่อันนี้มันไม่ใช่สลามนะคะอันนี้มันเป็นแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ยอันเนี้ยมันแบบมันเป็นแบบสายๆเก่งๆแบบเนี้ยนะเห็นปะเนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยคล้ายๆกันเลยนะคะสลามติดมือเฮ้ยโอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครชอบสลามนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะก็อย่าลืมขอโทษค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขสันต์วันเด็กนะคะ